ผมเองเนี่ยมีความสุขในการเป็นผู้ให้สิ่งที่ผมอยากให้กับโลกใบนี้ผมทำทุกอย่างทุกวันนี้ครับเพื่อพร้อมตายเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือความรู้และประสบการณ์อย่างหนังสือก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากคลายตะขาบก็คือผมไม่มีอะไรกักเลยครับถ้าผมตายความรู้และประสบการณ์ของผมเนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ไม่รู้จะกักไปทำไมอะไรที่ผมให้ได้ผมก็ให้เพราะฉะนั้นเองหนังสือคือสิ่งหนึ่งอย่างน้อยคนก็เอาไปอ่านแล้วก็เอาไปต่อยอดได้จุดนี้ครับทำให้ผมได้รู้ว่าหลังจากนี้งานมันต้องมีคำว่า trust เกิดขึ้นในระหว่างทีมวางแผนกลยุทธ์กับเจ้าของเนี่ยเราต้อง get along ไปแบบความสัมพันธ์มันต้องดีถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมมีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับเหมือนอาจารย์ได้แฝงปรัชญาบางอย่างในเรื่องของจิตวิทยามนุษย์ซึ่งเหมือนจะต้องผ่านโลกมาระดับหนึ่งเลยแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้เจอกันก็ขอทักทายอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยากจะถามอาจารย์ครับว่าตอนนี้อะไรคือสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้นครับก่อนที่จะตอบคำถามเนี่ยพอใช้คำว่าผ่านโลกเนี่ยดูแก่ไปเลยนะครับก็มองแบบนี้ครับคือผมเองเนี่ยมีความสุขในการเป็นผู้ให้สิ่งที่ผมอยากให้กับโลกใบนี้ผมทำทุกอย่างทุกวันนี้ครับเพื่อพร้อมตายเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมอยากฝากอะไรไว้สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือความรู้และประสบการณ์สิ่งหนึ่งอย่างหนังสือก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากคลายตะขาบพอใช้คำว่าคลายตะขาบก็คือผมไม่มีอะไรกักเลยครับเพราะผมคิดว่าพอหนังสือเล่มนี้ออกเนี่ยถ้าผมตายความรู้และประสบการณ์ของผมเนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้เพราะฉะนั้นไม่รู้จะกักไปทำไมผมไม่ได้สร้างบริษัทให้แบบมีคนมาบริหารต่อไปยาวๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอะไรที่ผมให้ได้ผมก็ให้เพราะฉะนั้นเองหนังสือคือสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าโอเคอย่างน้อยคนก็เอาไปอ่านแล้วก็เอาไปต่อยอดได้ซึ่งในขณะเดียวกันก็เรื่องของการให้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องการศึกษาเป็นหลักอย่างถ้างานประจำเองเนี่ยผมทำงานในคอร์ปอเรทแต่งานที่เป็นแบบทำให้มีความสุขก็คืองานสอนหนังสือก็จะมีอย่าง Executive MBA ที่มช.ที่ผมสอนมาเกือบ10 ปีก็เป็นแพชชั่นด้วยครับก่อนหน้านี้ก็จะสอนอยู่หลายมหาลัยเนื้อหาที่2จะเป็นเรื่องของบริหารธุรกิจเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็จะใช้เวลาในการไปอินสปายหลายๆคนตั้งแต่ประถมเองจริงๆพอเขารู้ว่าผมทำอะไรบ้างเขาก็น้องป.3 จำได้เลยบอกว่าพี่เบียร์มาเล่าให้หน่อยมาอินสปายน้องๆตั้งแต่ป.3 เลยว่าในอนาคตแต่ถ้าเขาอยากทำแบบนี้เขาจะต้องพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างแล้วพอมันเริ่มป.3 มันก็เริ่มไปมัธยมพอเริ่มมัธยมก็ไปแบบน้องปี 1น้องปี 1จะคุยบ่อยที่สุดเพราะว่าไม่ใช่เป็น success story นะครับแต่เป็น fail story ว่าเวลาผมเล่าเขาก็จะเล่าประวัติว่าพี่เบียร์ปัจจุบันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พอผมเริ่มเล่าเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบโหนี่พี่คือคนที่เฟลมาก่อนเหรอตอนปี 1 เทอม 1ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยผมบอกว่าโอเควันเนี้ยพี่ที่ประสบความสำเร็จคนนี้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยรู้ไหมว่าเทอม 1พี่ได้เกรด 1.16 นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคนอารมณ์แบบอินสปายครับว่าถ้าเราเคยเฟลเนี่ยเราจะต้องทำยังไงขึ้นมาจริงๆต้องบอกว่าผมมาบอกกับใครได้หลายคนว่าย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วสมัยเป็นอาจารย์มหาลัยผมบอกว่าผมตั้งเป้าว่าผมอยากเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเพราะนั้นพอมีคนรู้แบบนี้ครับอะไรที่เป็นเรื่องของการศึกษาก็จะชวนเข้าไปทำคุณเบียร์มาช่วยกันคิดเบียร์มาช่วยกันดีไซน์เรื่องพวกนี้หน่อยครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆผมอาจจะเปลี่ยนไปบ้างบอกไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีก็ได้ขอเป็นทีมงานเบื้องหลังถ้าอะไรที่เป็นเรื่องการศึกษาผมเต็มที่ด้วยเลยผมก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำตรงนี้ครับช่วยทำให้คนแต่ละคนเองเนี่ยเขามีความรู้มากขึ้นเขามีประสบการณ์เขาเรียนรู้เร็วมากขึ้นจากจุดที่ผมเคยล้มมาก่อนหรือเทคนิคบางอย่างที่ผมทำแล้วประสบความสำเร็จอันนี้คือเรื่องที่แบบภาพใหญ่ๆกับสังคมครับเหมือนวันนี้อาจารย์เริ่มอยากที่จะให้บางอย่างโดยเฉพาะเรื่องการศึกษากับเหมือนจะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยผมเข้าใจถูกไหมครับถูกครับงั้นอาจารย์ครับก่อนที่อาจารย์จะมาถึงตรงนี้อาจารย์เคยเหมือนเป็นนักกลยุทธ์ทำให้องค์กรหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วในระดับพันล้านเลยผมอยากฟังหน่อยครับว่าอาจารย์มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอาจารย์มีความสนใจในตัวการบริหารธุรกิจและทำมันได้ขนาดนี้อย่างไรบ้างครับต้องบอกว่าจุดแรกเลยมันอาจจะไม่ใช่ความฝันของผมนะครับความฝันแรกของผมคือผมอยากเป็นทหารอากาศอยากเป็นทหารอากาศอยากเป็นอากาศครับอยากเป็นนักบินนี่คือความฝันตั้งแต่วัยเด็กเลยโอ้ครับแล้วผมเพิ่งรู้ว่าผมกำลังคุยกับ
อดีตฐานอากาศอยู่ ครับ เมื่อกี้เปิดหนังสือ ครับ คร่าวๆคุณไลออนอ้าวเป็นอดีตปฏิบัติการพิเศษ ครับ ก็เลยแบบว้าวมากครับนี่คืออาชีพแรกที่ผมอยากเป็น ทำไมเหรอครับ อาจารย์เล่าได้ไหมครับ บางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเราถึงอยากเป็น แต่มันก็จะมีฟิลขึ้นมาเองต้องบอกว่าตอนเด็กๆเองคุณพ่อคุณแม่สมัยผมเด็กๆก็คงจะมีอาชีพไม่กี่อาชีพนะครับ ครับ ไม่วิศวกรก็แพทย์ ผมรู้ว่าที่บ้านผมอยากให้เรียนแพทย์แน่นอน ครับ มีวันหนึ่งที่ต้องส่งงานเขียน1 หน้า A4 ครับ ว่าทำไมถึงอยากเป็นแพทย์ เขียนอยู่ประมาณสัก2-3 บรรทัดครับแล้วก็ไม่รู้จะเขียนอะไรต่อ แม่เดินมาแล้วแม่ก็บอกว่าลูกไม่ต้องเป็นแพทย์เพื่อแม่ก็ได้ อยากเป็นอะไรก็เป็น เพราะถ้าเราไม่มีแพชชั่นเนี่ยมันเขียนไม่ออกว่าเราอยากเป็นแพทย์ทำไม ครับ แต่สิ่งที่ตอนนั้นรู้อย่างเดียวคืออยากเป็นทหารและอยากเป็นทหารอากาศ เพราะมันเป็นเกี่ยวกับเครื่องบิน ครับ แค่นั้นเอง แต่ความฝันทั้งหมดมันสลายไปตอนป .5 เมื่อต้องใส่แว่น อ๋อ แค่นั้นเองครับ สายตาสั้นหรือ สายตาสั้นครับสายตาสั้นเยอะมาก อันนี้ทำเลสิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมัยนั้นมีเลสิกผมอาจจะเดินไปทางเส้นทางอากาศต่อนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นอะไรต่อดี ครับ คุณพ่อผมเป็นพนักงานบริษัททำงานเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นโรลโมเดลให้เห็นจนกระทั่งเป็นบอร์ดของบริษัท National Panasonic จากพนักงาน พนักงานประจำธรรมดาเลยครับทำงานอยู่กับองค์กรใดองค์กรเดียวเลยนะครับ จริงๆก่อนหน้านั้นแกเป็นอาจารย์โรงเรียนมัธยมสอนฟิสิกส์ นะครับ สอบฟิสิกส์ด้วย แล้วก็ ครับ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เราก็เห็นมาตลอดแล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำงานแบบคุณพ่อ เราอยากเป็นนักบริหาร ครับ ก็เลือกเรียนสายบริหารธุรกิจครับแต่ผมเลือกไปเรียนที่เชียงใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้มาถึงทุกวันเนี้มันเกิดจากการที่อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ครับ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่าเขาหาว่าผมเป็นมืออาชีพ นานมากแล้วใช่ไหมครั นา บ นมาก อง เล นี้ ยครับนานแบบนานมากๆเลย แล้วผมอ่านตอนปี 3จำได้อยู่ในมหาลัย ครับ นั่งอ่านแล้วก็แบบผมจะเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไร แต่วันนี้ผมบอกว่าเวลามีใครถามผมว่าผมทำอาชีพอะไร ผมก็จะพูดเล่นๆผมเป็นมือรับจ้าง ครับ เพราะอายที่จะบอกว่าผมเป็นมืออาชีพเพราะว่าผมไม่มือปืนรับจ้าง แต่ผมมีอินสปิเรชันจากเล่มนั้น แล้วชีวิตมันก็พาไปเรื่อยๆครับทุกวันนี้ดอททั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตมันก็คล้ายๆแบบนั้น งานของผมคือนักกลยุทธ์องค์กร ก็มีหน้าที่ทำให้องค์กรแต่ละองค์กรเองเนี่ยมี competitiveness แข่งกับคนอื่นได้ แล้วก็มีการเติบโต ผมก็จะเน้นอยู่ 2 เรื่องก็คือเรื่องของ competitiveness and growth ครับ ก็ทำมาหลายๆที่หลากหลายอุตสาหกรรม ทีนี้พอทำไปเรื่อยๆเองเนี่ยมันก็เริ่มมีคนรู้จัก ครับ นะครับก็แบบมีการชวนไปทำนู่นทำนี่ก็เลยเป็นมือปืนรับจ้างจริง ๆ มาเรื่อยๆเลยจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่านักบริหารรับจ้างได้ไหมครับอาจารย์ ได้ ผมหาคำนี้มานานแล้ว ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี นักบริหารรับจ้าง แล้วผมชอบตรงที่อาจารย์บอกว่าเจอหนังสือเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบงานบริหาร อาจารย์เห็นอะไรในงานด้านนี้เหรอครับ คีย์เวิร์ดสำคัญที่ผมเห็นก็คือ ครับ เราเห็นว่าเขาเข้าไปเจอปัญหาในองค์กร แต่ละ ครับ องค์กรซึ่งแตกต่างกันไป ผมจำได้ว่าหนังสือเล่มนั้นพูดถึงการไปโรงงานอุตสาหกรรม แล้วไปเจอปัญหาเรื่องการจัดการคนปัญหาเรื่องอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีวิธีการทำแบบนี้แบบนี้ ครับ ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบโอ้เท่จังอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นพอมาวันเนี้ยมันก็โจทย์เดียวกันก็คือทุกๆ องค์กรที่ผมไปก็จะมีโจทย์คล้ายๆกันอย่างเช่น บางองค์กรที่ใหญ่อยู่แล้ว อย่างศูนย์การค้าใหญ่ๆเนี่ยตอนนั้นผมไปถึงเองมีอยู่ประมาณ10ศูนย์เอง ก็มาตั้งเป้ากันว่าวางแผน20 ปีมันควรจะเป็นกี่ศูนย์การค้า แล้วควรจะอยู่ตรงไหนบ้าง มันก็คือความสนุกที่เป็นโจทย์แบบเฮ้ยถ้าเราเห็นองค์กรอยู่ประมาณเนี้ยแล้วนึกภาพ20 ปีเฮ้ย จะทำยังไงให้ 20 ปีเนี่ยมันเป็นตามภาพนั้นจริงๆกำไรมันเป็นได้ประมาณนั้นจริงๆ มันก็คือความสนุกที่ได้เข้าไปทำบางอย่าง กับโจทย์อีกอันหนึ่งก็คืออย่างบางองค์กรเจ้าของอาจจะบอกว่าผมจะเอาเข้าตลาด ครับ คุณเบียร์มาช่วยกันลองดูซิว่าจะเอาเข้าตลาดยังไง อย่างเป็นเครือร้านอาหารญี่ปุ่น ครับ เนี่ยครับตอนนั้นเองเขาก็เป็นโอเปอเรชั่นธรรมดา แต่พอมาโจทย์ชัดเจนว่าอยากเข้าตลาด เราก็ต้องไปดูในทุกๆเรื่อง ทุกๆเรื่องก็คือเราต้องทำแบบจากเลเวล1ไปเลเวล10ด้วยกัน ครับ สร้างทีม มันก็เลยเป็นความสนุกที่ผมได้เรียนรู้ในทุกๆ อุตสาหกรรมไปเรื่อยๆ มันก็ยังเป็นความสนุกอยู่ถึงปัจจุบันนะครับ อืม
เหมือนเป็นความฝันของคนรุ่นใหม่เลยครับวันหนึ่งอยากเป็นผู้บริหารอยากเป็นนักบริหารสิ่งที่อาจารย์อธิบายมาคือผู้บริหารคือได้โจทย์มาและเอาไปวางแผนเอาไปคิดถ้าเป็นการเข้าตลาดปีแรกก็จะเกี่ยวกับเรื่องงบผมเข้าใจถูกไหมครับถูกครับต้องทำตัวเลขให้ได้ก่อนแต่ว่าก่อนจะทำตัวเลขให้ได้แบบนั้นเองฟาวเดชั่นทุกอย่างมันต้องพร้อมเพราะถ้าเราบอกว่าเราจะเข้าตลาดเรากำลังขอเงินจะชวนทุกคนมาลงทุนเราต้องทำให้เห็นว่าเอาเงินมาแล้วเนี่ยเราจะบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะฉะนั้นเรื่องคนเรื่องของระบบเรื่องของทุกๆอย่างเราพร้อมละคุณลงทุนมาเดี๋ยวเราจะลงทุนปุ๊บเราได้เงินก้อนนี้เราจะเอาไปทำแบบนั้นแบบนี้แล้วธุรกิจมันก็จะเติบโตนั่นคือภาพผมอยากฟังในมุมอาจารย์ว่าในช่วงแรกที่รู้สึกว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับอาจารย์ที่เริ่มอยากลงเป็นนักบริหารแล้วโอ้ยตอนปี3ก็20โอ้20อายุ20ปีครับที่ตั้งเป้าในชีวิตไว้แต่ว่าต้องบอกว่าชีวิตมันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับตอนนั้นมันแค่ปริญญาตรีแต่พอที่ทำงานที่แรกกับผมมาจบมาในช่วงที่มันเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเพราะจริงตอนนั้นหางานยากมากที่แรกที่ผมทำงานเองเนี่ยผมก็โชคดีเหมือนกันนะครับที่เหมือนที่บอกครับเกณฑ์ 1.16 จะมีใครรับบ้างนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมสมัครงานหลายที่หลายๆคนก็เรียกคุยนะครับเพราะว่าผมเอากราฟไปให้เขาดูด้วยพอมันเริ่ม1.16 เนี่ยมันง่ายแล้วที่มันจะขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมบอกว่าผมเป็นที่โหลของคณะมี250คนผมคือที่โหลเลยแต่เกรดของผมอ่ะผมว่าผมอยู่เป็นท็อปเทียร์ตอนอยู่ปี4ดังนั้นเวลาเราเล่าแบบเนี้ยแล้วเราก็แนบพวกนี้ใน CV ก็มีหลายคนเรียกสัมภาษณ์คงอยากคุยแหละไอ้นี่มันทำยังไงนะแต่พอได้มีโอกาสคุยก็โอกาสแรกที่ได้รับก็คือการตลาดการตลาดคือดูการตลาดควบกลยุทธ์ของบริษัทที่ทำเรื่องของอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นก็จะมีบริษัทที่ทำเรื่องอินเทอร์เน็ตผมจำไม่ได้ว่าเป็นรายที่15หรือรายที่16ก็วางแผนกลยุทธ์เพราะนั้นพอมันได้ทำงานวางแผนกลยุทธ์โชคดีเหมือนกันครับว่าตอนที่ผมเรียนปริญญาตรีเองเนี่ยมีอาจารย์ที่เพิ่งจบมาจากอเมริกาแล้วก็มาสอนเรื่องการบริหารกลยุทธ์ซึ่งในเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากก็ได้มีโอกาสได้ลองทำจริงๆแล้วก็เลยแบบเฮ้ยเราชอบแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นมันยังไม่ได้เป็นนักบริหารมืออาชีพจริงๆมันก็แค่แบบเฮ้ยสนุกกับมันอยู่เราเก็บความฝันนั้นไว้ก่อนที่เหลือมันคือเจอร์นี่ที่แบบผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดมาได้ยังไงแต่ว่ามันก็จะเหมือนกับแบบวางไปเรื่อยๆภาษาผมแย่มากภาษาอังกฤษแย่จริงๆไม่ได้เลยใช่ไหมครับตอนนั้นจะพูดว่าไม่ได้เลยก็จบมาได้ประมาณนึงแต่ว่าจบมาแบบเกรดแย่ๆเอาเป็นว่าแกรมมาเก่งมากแกรมมาคนไทยเราเก่งอยู่แล้วแต่พูดนี่ไม่รู้เรื่องเลยฟังนี่ไม่รู้เรื่องเลยโจทย์ที่ผมรู้ตัวเองก็คือพอผมทำงานกับเพื่อนๆที่จบจากหลักสูตรที่พูดภาษาอังกฤษล้วนๆเนี่ยแล้วผมรับโทรศัพท์วันนั้นผมพูดกับชาวต่างชาติไม่ได้เลยผมก็เลยรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างละกับเรื่องพวกนี้ก็มีปรึกษากับพี่ที่เป็นผู้จัดการแกจบมาจากอเมริกาแกก็พยายามอินสปายผมเบียร์ไปเลยอเมริกาเลยภาษาอยู่จะได้ดีผมบอกว่าต้องนึกถึงสภาพตอนนั้นนะครับเศรษฐกิจเมืองไทยไม่โอเคต้มยำกุ้งทุกคนกลับมาหมดเลยค่าเงินจาก20กว่าบาทเป็น40กว่าบาทผมจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนแต่ก็พี่ก็วางแผนให้พี่อาจจะไปทำงานทำนู่นทำนี่ได้นะก็เป็นสตอรี่หนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับว่าสุดท้ายก็ไปที่นู่นแล้วพอกลับมางานแรกที่ผมทำก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาอยู่บริษัททริสพูดได้นะครับก็หลังจากนั้นเองเนี่ยMD บอกว่าเราทำเวิร์กช็อปกันแล้วผมได้มีโอกาสลีดเวิร์กช็อปในฐานะน้องใหม่ MD บอกว่าเบียร์พี่ว่าเบียร์มีแววนะที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้หรือเป็นอาจารย์มหาลัยมันมีความฝันเล็กๆอีกอันหนึ่งเช่นเดียวกันครับตอนปี4งอกมาว่าเพราะผมไปเรียนที่เชียงใหม่ผมบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยผมอยากกลับมาเป็นอาจารย์ที่นี่นั่นคือความฝันอีกแวบหนึ่งที่แบบโผล่มาตอนปี4มันก็เลยจุดประกายพอพูดแบบนี้ก็ไปเลยครับทีนี้ลองดูซิว่าอยากกลับไปเป็นอาจารย์ที่เชียงใหม่ทำยังไงได้บ้างก็ไปเป็นอาจารย์ที่เชียงใหม่หลังจากนั้นเองชีวิตก็พอเป็นอาจารย์มหาลัยครับมันก็มีโจทย์อยู่ไม่กี่อย่างคือจะทำตำแหน่งผส.ร.ส.ส.หรือว่าเป็นผู้บริหารก็คณบดีต้องเรียกว่าอธิการบดีซึ่งเป็นเจ้าของด้วยก็บอกว่าเบียร์ไปเรียนสายบริหารเลยก็ไปในเวนั้นทีนี้ช่วงในระหว่างเรียนก็รับงานคอนซัลท์หลายอย่างแล้วชีวิตก็เริ่มหลังจากนั้นครับหลังจากที่พอใกล้ๆจบเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานที่ศูนย์การค้าแล้วเริ่มไปทำเรื่องของการบริหารกลยุทธ์องค์กรพอทำตรงนั้นเองมันคล้ายๆเราเป็น internal consult ด้วยก็คือไปวางแผนแล้วไปร่วม drive ตัวกลยุทธ์เพราะนั้นพอเริ่มมีตัวตนแบบนี้ครับหลังจากนั้นไปที่อื่นเองเนี่ยงานก็จะเป็นเรื่องการทำกลยุทธ์องค์กรเป็นหลักที่มันมาเป็นแบบนี้เราก็เริ่มแบบ
เข้ามาเส้นทางความฝันที่เราอยากเป็นแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยผมก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับผมว่าจุดที่น่าสนใจมากเลยครับอาจารย์ตอนช่วงอายุ20ต้นๆแล้ว MD มาบอกว่าอยากให้อาจารย์ lead workshop ผมว่าหนึ่งในสิ่งที่อาจจะเป็นความฝันของคนรุ่นใหม่อายุ20คือเมื่อเข้าไปแล้วเราอยากได้โอกาสผมอยากถามมุมอาจารย์ว่าอาจารย์วางตัวเองยังไงเหรอครับผู้ใหญ่ถึงกล้าให้โอกาสเราผมชอบมุมนี้มากเลยจริงๆผู้ใหญ่เขาวางไว้แบบนี้ครับว่าสมมติเวลาเราจะคือเราเป็นบริษัทที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเรามีกลุ่มคนใหม่ๆมาแล้วเราจะแบบจัดเวิร์กช็อปกันเองเพื่อพัฒนาหรือเวลาไปเอาท์ติ้งก็โอเคให้คนรุ่นใหม่ได้ลองเพื่อจะได้เห็นศักยภาพด้วยเพราะนั้นเองแต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบตั้งใจทำอะไรให้มันแบบสุดๆอยู่แล้วเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดเพราะนั้นเองพอเราตั้งใจทำให้มันดีที่สุดผู้ใหญ่ก็อาจจะเห็นกระบวนการที่มาระหว่างทางแล้ววันที่เกิดตรงนั้นเองก็อาจจะเห็นวิธีการในการพูดคุยกับแต่ละคนการที่เราอยู่หน้าเวทีแล้วดูว่าเราเป็น facilitator ที่ค่อนข้างเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีการพูดคุยเปิดความคิดเห็นผมว่าตรงนั้นแหละครับที่ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นเหมือนอาจารย์เป็นคนที่ public speaking เก่งมาตั้งแต่แรกๆเลยถูกต้องไหมครับผมเป็นคนขี้อายว้าวผมเป็น introvert ครับทุกวันนี้ทุกคนก็ยังมองว่าผมเป็น extrovert บอกไม่ใช่ผมเป็นคน introvert แต่การเป็นคน introvert เองเนี่ยเราจะชอบคิดเราจะชอบวางแผนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกระบวนการหลักๆเหมือนกับเรามี air time ในการจัดเนี่ย1 ชั่วโมงแต่งานหนักเนี่ยมันอยู่ก่อนหน้านั้น10 ชั่วโมงงาน10 ชั่วโมงตรงนั้นนะครับที่เราจะจินตนาการว่าซีนาริโอที่มันจะเกิดมีอะไรได้บ้างระหว่างที่มันจัดงานถ้าเราจะต้องอยากให้เป็นภาพแบบนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเพราะฉะนั้นพอเราเตรียมพวกนี้ได้มาประมาณหนึ่งพอหน้างานมันก็เลยค่อนข้างโฟล์สุดท้ายแล้วเส้นทางการเป็นนักบริหารของอาจารย์มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงอายุ20ที่ไม่ได้เป็นทหารแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเป็นวางกลยุทธ์ได้โอกาสดังนั้นผมอยากถามว่าสำหรับอาจารย์แล้วเหตุการณ์ที่ผิดพลาดแล้วรู้สึกว่ามันร้ายแรงที่สุดในชีวิตเลยเนี่ยชีวิตการทำงานคืออะไรหรอครับชีวิตการทำงานข้ามขั้นตอนเรียนมาเลยนะครับผมไม่ค่อยจำมันจริงๆนะครับแต่จะมีบางเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าโหเนี่ยมันพลาดมากๆนักกลยุทธ์เองเนี่ยต้องทำงานคู่กับเบอร์ 1ไม่ว่าเบอร์ 1ที่นั่นจะเป็นตำแหน่ง CEO เป็นตำแหน่ง MD อะไรก็แล้วแต่ผมจะเรียกว่าเบอร์ 1เราจะต้องเข้าใจกันอย่างจริงๆนะครับในทุกๆเรื่องบางที่ผมไปความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นแล้วผมก็ยังจำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือผมเองไม่ได้มีการคีปอัปเดตกับ CEO เพราะนั้นเวลาเราไปวางกลยุทธ์เองเนี่ยเหตุการณ์ที่มันดีที่สุดก็คือเราวางกลยุทธ์แล้วเราก็มีการคอยเช็คกับ CEO หรือเบอร์ 1เนี่ยไปเรื่อยๆแต่มีอยู่องค์กรหนึ่งที่ผมได้รับโจทย์มาแล้วเขาก็ตั้งทีมงานมา1 ทีมผมก็ทำงานกับทีมเนี่ยเป็นหลักแต่เราคุยกันกับที่ปรึกษานั้นเรามีที่ปรึกษามาด้วยที่ปรึกษาบอกว่าห้ามให้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยรับทราบนะเพราะไม่งั้นเองเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะมาแบบทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิเราอยากให้เราเป็นทีมอิสระที่แท้จริงผมก็ยึดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆโดยที่เราคิดว่าแบบนี้มันน่าจะถูกนะแต่วันเนี้ยพอมองย้อนกลับมาถ้าผมเป็นเบอร์ 1ผมก็จะสงสัยอยู่เสมอไอ้ทีนี้มันทำอะไรกันน่ะแล้วไอ้นักวางแผนกลยุทธ์ตัวเนี้ยที่เพิ่งรับมาให้ทำแล้วทำไมไม่อัปเดตเลยเกิดความสงสัยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอมันทำเสร็จเนี่ยแล้วเอาไปพรีเซนต์มันก็เลยไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่ก็ต้องที่เหลือมันคือการแก้ปัญหาเพราะนั้นเองเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเบอร์ 1เนี่ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ความเชื่อใจมันไม่ค่อยมีแต่จุดเนี่ยครับเป็นทำให้ผมได้รู้ว่าหลังจากนี้งานมันต้องมีคำว่า trust เกิดขึ้นความเชื่อใจกันและกันในระหว่างทีมวางแผนกลยุทธ์กับเจ้าของเนี่ยเราต้อง get along ไปแบบความสัมพันธ์มันต้องดีมากๆเราต้องรู้ใจกันจริงๆมันก็เลยเป็นบทเรียนว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานในหลายๆเรื่องคลิปอัปเดตในทุกๆเรื่องเหมือนหลังจากนั้นเหมือนจะสูญเสีย trust ระหว่างกันไปเลยถูกไหมใช่ครับมันก็เลยต้องเป็นการแก้ปัญหานะครับไปประมาณหนึ่งจนสุดท้ายพอมันไม่ trust กันเนี่ยมันก็ get along ได้ไม่ดีครับก็ผมก็ทำตามมิชชั่นจนเสร็จเพราะว่านั้นเป็นแผน5 ปีซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ทางด้านการเงินนะครับก็พอทำเสร็จแล้วimplement ในภาระที่เรารับผิดชอบไว้ผมก็เลือกที่จะเดินไปตามเส้นทางที่ผมเลือกต่อครับผมชอบบทเรียนนี้มากเลยครับอาจารย์ สิ่งหนึ่งในโลกยุคใหม่ที่เราเริ่มมีความเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพ SME ครับเรื่อง transaction เรื่องของผลประโยชน์มันเกี่ยวข้องกัน
แต่สิ่งที่เราเหมือนจะเริ่มมองข้ามกันคือเรื่องของ trust หรือความเชื่อใจในมุมมองของอาจารย์สำหรับคำว่า trust มันมีความหมายอย่างไรบ้างครับ trust เป็นตัวสำคัญมากๆไม่ว่าจะมองในมุมไหนนะครับสมมุติว่าผมเป็นเจ้าของกิจการถ้าผมสมมติผมรับคนมาสัก2 คนแล้วผมเองเนี่ยไม่เชื่อใจเขาเราจะเห็นความไม่เชื่อใจได้อีกหลายๆแบบนะครับเช่นผมอาจจะบอกข้อมูลไม่หมดผมอาจจะไม่ให้เขารู้ในบางเรื่องเพราะผมคิดว่าเขายังไม่น่ารู้หรอกเพราะผมก็ไม่ไว้ใจเขาแต่ในมุมของเขาก็จะมองมาเช่นเดียวกันว่าเอ้าเนี่ยแล้วพอทำแบบนี้ไปก็มีปัญหาทำไมพี่ไม่บอกมาให้หมดเราก็เริ่มไม่ไว้ใจพี่ละพอก็เริ่มแคร็กเล็กๆเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานกันไปแบบไม่ค่อยโอเคไปเรื่อยๆแต่หลายคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่เชื่อใจแล้วถ้าเขาไปล่ะก็รู้ทุกอย่างใช่ไหมผมบอกว่ากระบวนการที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้คือคัดคนที่ใช่มาก่อนขอให้เลือกคนที่ใช่อยู่ใช้เวลาเยอะๆในการเลือกคนกระบวนการรีครูทคนทุกวันนี้เองเนี่ยก็จะอ่าน CV ใช่ไหมครับเรียกสัมภาษณ์อาจจะมาเต็มที่ก็3 รอบ 4 รอบอันนี้คือแบบเยอะแล้วแต่ว่าผมจะเจอคุณไลออนอย่างเงี้ยก่อนมาผมอาจจะต้องสะกดจิตวันนี้จะเจอคุณไลออนเราเป็นคนนี้เราเป็นคนนี้แล้วผมก็จะ acting แบบเนี้ยเราอยู่ได้ทั้งวันเลยตราบใดถ้าผมมีพลังพอเจอกันอีก3 รอบผมก็จะ acting แบบเนี้ยมันไม่พอเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมอาจจะต้องหลังๆเองก็จะเป็นการเช็คจากคนรอบตัวเฮ้ยรู้จักคนนี้ไหมเป็นยังไงบ้างเขามีจุดที่แข็งแรงเรื่องอะไรบ้างเขามีจุดอ่อนเรื่องอะไรบ้างหรือจริงๆก็คือไปกินข้าวกันหลายๆคนก็จะชวนผมกินข้าวเวลาอย่างเงี้ยเพราะการกินข้าวบางทีมันก็เรียกว่าทรงความเป็นเฟกได้ไม่นานสุดท้ายมันต้องยิ่งถ้าแบบมีการดื่มด้วยเนี่ยอันนี้คือแบบมีตัวจริงขึ้นมาทันทีหรือไม่ก็เล่นกีฬาชวนไปตีกอล์ฟกีฬากอล์ฟก็เป็นกีฬาที่ทำให้เรารู้ว่าคนนี้จริงๆแล้วเนื้อแท้เขาเป็นยังไงหรือไปเล่นบอลหรืออะไรก็ได้แล้วแต่พอเขามั่นใจจริงๆค่อยชวนกันมาทำงานแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเติมบางเรื่องอาจจะให้เราอาจจะต้องเปิดก่อนว่าเรื่องส่วนตัวบางเรื่องพี่เป็นแบบนี้นะพี่มีวิธีคิดแบบนี้พอเราเริ่มเข้าใจกันเริ่ม trust กันเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะต้องคุยครับโอเคอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเราอยากให้เขาได้รู้ก่อนเราก็ค่อยๆเปิดบางเรื่องแล้วเราก็คงต้องบอกเขาว่าเรื่องนี้เป็นความลับหรือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะไปพูดต่อหรือปรึกษาใครเลยนะเราบอกทุกอย่างแล้วถ้าเขาทำแบบนั้นจริงๆก็เต็มที่ไปเลยผมเห็นองค์กรที่สามารถ trust กันได้แบบนี้เองเนี่ยคือจากประสบการณ์ส่วนตัวระหว่างผมกับเบอร์ 1เองเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆจริงๆครับแล้วมันการทำธุรกิจการทำงานจริงๆมันไม่ได้มีความสวยงามมันไม่ได้สำเร็จในทุกเรื่องมันมีช่วงที่มันเคอร์ฟต่ำช่วงเคอร์ฟต่ำนะครับเป็นช่วงวัดใจกันว่าเรายังจะแบบประคองใจกันได้ไหมแล้วถ้าคนที่เราโอเคด้วยกันเนี่ยเราก็จะพากันขึ้นไปได้อยู่ดีองค์กรแบบนี้ถึงจะดี trusting เป็นเรื่องสำคัญมากๆแสดงว่าอาจารย์กว่าจะมาถึงจุดนี้เรื่องของคนนี่แทบจะเป็น priority 1เลยถูกต้องไหมครับผมอยากถามในมุมอาจารย์ว่าสมมติอาจารย์จะอ่านคนครับผมว่าอาจารย์เจอคนมาหลายแบบมากเลยอาจารย์อ่านคนอย่างไรคัดคนอย่างไรเข้ามาในชีวิตครับผมว่าเราต้องเจอคนเยอะๆมากกว่าครับน้องในทีมผมจะเรียกนิคเนมผมว่าเบียร์ยานทิพย์จริงๆไม่ได้มียานใดๆนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าผมคุยกับคนคนนี้สักพักหนึ่งเนี่ยผมจะบอกได้ว่าเขาใช่หรือไม่ใช่เพราะอะไรแต่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าผมเจอคนมาหลากหลายแล้วมีเพื่อนมาเยอะในหลากหลายแบบหรือไม่เราก็อ่านหนังสือกับจริงๆผมสอน pitching and presentation นะครับหลักสูตรหนึ่งที่ผมเติมเข้าไปแล้วไม่เหมือนใครก็คือคุณต้องอ่านภาษากายเพราะคุณฝึก presentation ไปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณ present board แต่คุณเห็นไหมว่าเขาเนี่ยเริ่มกอดอกละแสดงว่าเขาเริ่มไม่เห็นด้วยหรือเขาแบบนั่งเฉยๆแล้วเขาเริ่มกระดิกเท้าเริ่มตัวสั่นคุณต้องดีเทคให้ได้แล้วว่าเขากำลังจะไม่เห็นด้วยหรือเขาจะอะไรหรือเขานั่งเฉยๆแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะ attack คุณก็ต้องรู้แล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเราสัมภาษณ์กันเราคุยกันเราก็จะพบว่าคนเนี้ยเบื้องต้นก่อนเลยเขาเฟกหรือเปล่าเขาเป็นธรรมชาติไหมถ้าเราสามารถคุยกับเขาตอนช่วงที่เขาเป็นธรรมชาติเราก็จะคุยในบางเรื่องต้องบอกว่าประสบการณ์พวกนี้ครับมันเป็นช่วง10 กว่าปีหลังที่ผมดูเรื่องคนด้วยเพราะเวลาปรับกลยุทธ์องค์กรเนี่ยผมจะทรานส์ฟอร์มอยู่3เรื่องหนึ่งก็คือเราปรับกลยุทธ์เราต้องปรับกระบวนการหรือระบบไม่ว่าจะเป็นระบบ IT ระบบการทำงานกระบวนการอะไรก็แล้วแต่อีกอันนึงที่สำคัญมากก็คือเรื่องคนดังนั้นผมก็มักจะได้รับการดูเรื่องคนไปพร้อมๆกันนั้นพอเราดูเรื่องคนเองเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์คนเยอะมากเพราะ
อันแรกที่สำคัญที่สุดคือกระบวนการรับคนเทคนิคในการสัมภาษณ์ของผมง่ายๆคือผมจะถามหาสิ่งที่เขาเคยทำมาในอดีตเท่านั้นเราจะไม่คุยเป็นซีนาริโอว่าถ้าวันข้างหน้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำอย่างไรจะไม่ถามแบบนั้นเลยผมจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า community based management นั่นหมายความว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ้างไหมในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณทำมันยังไงถ้าเขาตอบได้ทั้งหมดผมก็จะถามต่อว่าในทีมที่ทำมีกี่คนคุณทำพาร์ทไหนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ทีนี้เราก็จะรู้จริงๆว่าไอ้รีเซลที่เราเห็นภาพที่เขาเล่าเองเนี่ยเขามีส่วนในกระบวนการยังไงบ้างกับอีกอันหนึ่งที่ผมมักจะถามบ่อยๆก็คืออะไรที่เป็นความภูมิใจมากๆของคุณอันดับ2ครับนะครับเราก็จะเจอแบบเขาจะแบบโอ้อันดับ2ของเขานี่คือสุดยอดมากแล้วผมก็จะถามว่าแล้วอะไรคืออันดับ1อันนี้แบบคำถามเล่นๆที่บางทีผมก็ถามบางทีผมก็ไม่ถามแล้วผมก็มักจะเจอว่าไอ้อันดับ1ของเขาเองเนี่ยมักจะด้อยกว่าอันดับ2เสมอแต่เวลาเราคุยเราก็จะโฟล์แบบนี้ไปเรื่อยๆพอมันโฟล์เนี่ยแล้วผมไม่ได้ถามเป็นสตรัคเจอร์ผมก็จะถามตรงนี้บ้างครับตรงนั้นตรงนี้บ้างเพราะนั้นถ้าเตรียมอะไรมาเองเนี่ยก็มักจะไปต่อไม่ได้ครับผมก็จะไปนู่นนี่เท่ากับแต่สิ่งที่ผมหาจริงๆก็คือตัวตนเขาเป็นคนยังไงกันแน่คีย์เวิร์ดสำคัญคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณแก้ปัญหามันยังไงคุณมีส่วนร่วมประมาณไหนกับอีกอันหนึ่งที่ผมหาตลอดก็คือผมจะหาว่าคนคนหนึ่งอ่ะมันไม่มีทางที่ชีวิตจะแบบขึ้นมาตลอดผมจะหาว่าอะไรช่วงไหนบ้างที่เขาตกต่ำแล้วจังหวะที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาบริหารอารมณ์ยังไงเขาบริหารวิธีการยังไงบ้างแล้วถ้าเจอคนคนนั้นที่แบบตกต่ำมาสักน้อย2 ลูปเองอย่างน้อยก็ผ่านผมครึ่งหนึ่งละเพราะว่าคนที่ผ่านชีวิตตกต่ำมา2 ลูปเองเนี่ยมีความมาชัวร์ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบเบื้องต้นจริงๆมีแบบวิธีที่หลากหลายในการแบบคุยเพื่อให้แบบคนนี้ใช่ไม่ใช่ครับ1คือภาษากาย2คือการถามคำถามที่ต่อให้จะเตรียมตัวมาก็จะตอบไม่ได้เพราะมันวกไปวนมาถูกดักไม่ถูกเลยครับผมชอบสิ่งที่อาจารย์บอกว่าคนที่ตกต่ำมาอย่างน้อย2 รอบเนี่ยคือคนที่จะค่อนข้างสุขุมและในชีวิตเพราะอะไรล่ะครับอาจารย์เวลามันสักเซสมาเรื่อยๆเราก็จะภูมิใจกับมันก็จะมี acting หลายๆแบบพอมันผ่านมาหลายๆคนแม้ทุกวันนี้ครับที่ผมเจอก็คือสมมติว่าเราเห็นคนคนนึงเองเนี่ยที่ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆวันหนึ่งที่เขาได้เป็นผู้บริหารระดับสูงมากระดับ C level เราจะเจอคนที่ใช้อำนาจไม่ค่อยเป็นคือมันคือได้มาทุกอย่างได้รถได้คนขับได้ห้องทำงานได้บริหารทีมใหญ่ๆสิ่งที่ผมเจอเสมอคือไม่มีใครเทรนเขาว่านี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องบริหารอารมณ์บริหารใจบริหารอำนาจที่ได้มาประมาณนี้นะแล้วมักจะให้เขาได้ไปเลยแล้วเขาก็มักจะมีปัญหาเช่นเดียวกันครับผมก็จะเจอคนที่สักเซสแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอเส้นทางที่มันลงบ้างเวลาเจอปัญหาพอมันลงเนี่ยบางคนไปต่อไม่ได้แล้วไม่รู้จะไปยังไงมันก็แบบเละเทะไปเลยก็มีแต่ก็จะเห็นประสบการณ์จากหลายๆคนเองเนี่ยก็มาตั้งหลักว่าเราเจอปัญหาแล้วก็มาตระหนักจริงๆว่ามันเกิดจากอะไรแล้วดูว่าจะแก้ยังไงจะเริ่มวางแผนยังไงแล้วค่อยๆกลับขึ้นมาได้พอเป็นแบบนี้เขาก็จะรู้ว่าชีวิตนี้มันมีขึ้นมันมีลงเขาจะเริ่มแบบโอเคหลุดแรกแต่เขาก็ยังคิดเสมอแหละว่าเฮ้ยฉันกลับมาได้แล้วเงี้ยมันก็จะแบบโหยังแบบภูมิใจอยู่แต่ถ้ามันลงมาอีกทีหนึ่งก็จะเริ่มเข้าใจแล้วมันมีขึ้นมันมีลงแบบนี้อย่างน้อย2 ลูปเขาก็จะเริ่มนิ่งมากขึ้นพอเริ่มนิ่งมากขึ้นเขารู้แล้วว่าพอการขึ้นครั้งที่3จะต้องขึ้นยังไงให้มันระวังที่สุดจะไม่ไอความรู้สึกที่แบบภูมิใจมากๆในตัวเองมันจะอาจจะเริ่มดรอปลงไปเพราะว่าเฮ้ยมันก็เคยลงมา2 ทีแล้วนะการต่อไประวังดีกว่าเราจะได้เจอคนที่แบบคำว่า maturity มาจากการมีคนที่มีความมั่นใจแต่ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรไม่หยิ่งหรือเปล่าไม่หยิ่งไม่มั่นใจจนเกินไปเขารู้สึกแบบมีความระมัดระวังอยู่ด้วยงั้นขออนุญาตถามอันนี้ครับอาจารย์ในตอนที่คนประสบความสำเร็จไปอยู่สูงอุปสรรคที่มักจะเจอกันคือเรื่องของอัตตาหรืออีโก้ไหมครับใช่ครับอาจารย์ได้เห็นอะไรจากอีโก้ของมนุษย์เวลาที่เขาสำเร็จสุดๆมากไหมครับสิ่งที่เห็นเยอะๆจริงๆก็เป็นของตัวเองด้วยนะครับตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าผมจะเติบโตเร็วเพราะว่าได้รับโอกาสมาแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เจ๋งเหมือนกันนะครับพอเราคิดแบบนี้เมื่อไหร่เองเนี่ยมันจะกลายเป็นความระมัดระวังมันจะน้อยลงไปพอระมัดระวังน้อยลงไปเองเนี่ยเราก็จะมีความแคร์ที่น้อยลงเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนรอบตัวที่เคยทักเราเขาอาจจะทักเหมือนเดิมแต่เราก็
อาจจะแบบเฮ้ยเชื่อพี่เชื่อผมเถอะพอมันเริ่มมีคำแบบนี้ขึ้นมาเองเนี่ยเราก็ความมั่นใจอีโก้ทุกอย่างมันเริ่มเกาะตัวคนทักก็จะเริ่มแบบไม่ทักละปล่อยมันละกัน เพราะนั้นพอเราไปเรื่อยๆแล้วเราเจอกำแพงเราไปต่อไม่ได้ เราก็จะเริ่มเรียนรู้จากตรงนั้นหลายๆคนที่มีสิ่งพวกนี้ครับมาเป็นอีโก้เนี่ยอีโก้ดีนะครับเพราะถ้าไม่มีอีโก้เราก็จะรู้สึกปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆเราควรจะต้องมีบ้างเบาๆแต่เราควรจะต้องระวังตัวระวังใจของเราเสมอว่าเรามีได้แค่ประมาณนี้พอครับเขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราพลาดโอกาสหลายอย่างไปมากๆเลยถูกต้องไหมครับถูกครับในมุมอาจารย์ตอนนี้ผมอยากถามอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องงานจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วครับปรัชญาชีวิตที่อาจารย์ได้มาหากต้องแบ่งออกมาเป็น3ข้ออาจารย์จะถ่ายทอดอะไรให้กับคนรุ่นหลังได้บ้างครับใช้คำว่าปรัชญาอาจจะไม่ใช่ปรัชญาอะไรครับมันเป็นวิธีคิดของผมนะครับจากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเองเนี่ยเรื่องต้นสำคัญที่สุดก็คือผมมองว่าเราต้องมีความมั่นใจว่าเราทำได้ก่อนคุณต้องมี can do attitude ก่อนครับมันอาจจะเป็นประสบการณ์หลายๆอย่างในชีวิตที่ผ่านมาครับเหมือนที่บอกว่าผมได้ 1.16 ให้นึกถึงคนที่แบบได้ 1.16 เลยครับมันมีทางเลือกอยู่2ทางคือ entrance ใหม่สมัยนั้นหรือไม่ก็สู้นะ 1.16 มันแบบโหเทอม2รวมกันจะได้ 1.5 ถึงจะรอดรีไทร์อารมณ์ได้นึกถึงเหตุการณ์แบบนี้ตอนนั้นเองเนี่ยผมจำได้ว่าผมมาเลือกแนวทางที่จะ entrance ใหม่เข้าคณะเดิมครับไปซื้อใบสมัครมาเรียบร้อยกรอกเรียบร้อยแล้วต่อแถวกับเด็กมัธยมที่มาสมัครวันเดียวกันระหว่างที่ต่อแถวมันมีคำถามขึ้น2คำถามถ้าเราสมัครแล้วเรากลับมาใหม่มันก็ดีนะแต่เราก็จะเรียนช้าไปนะเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆนะคำถามจะวนมาครับในขณะที่เราก็แบบขยับไปเรื่อยๆแต่ช็อตหนึ่งที่มันมากระตุกก็คือแต่เราจะเป็นไอ้ขี้แพ้ไปตลอดชีวิตนะเราจะยอมเหรอจะสู้ไหมล่ะปลุกใจโดยที่ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าด้วยนะครับแต่ผมก็เลือกเส้นทางนั้นพอเลือกเส้นทางว่าไม่เอาดีกว่าไม่สมัครใหม่ผมจะสู้ผมก็เดินออกจากแถวแล้วก็ฉีกใบสมัครแล้วก็ขยำกระดาษทิ้งเจ้าหน้าที่คงงงนี่อะไรของมึง ประมาณนี้ครับอารมณ์แบบแล้วก็สู้เพราะนั้นเองพอมันผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้แล้วเหมือนที่บอกครับว่าเกรดผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในชีวิตผมก็เลือกที่จะทำได้ทุกอย่างเหมือนที่บอกว่าหลายคนบอกว่าเปลี่ยนอุตสาหกรรมเยอะจังทำได้เหรอพอมันมี can do attitude มันก็ไปได้ทุกอย่างดังนั้น can do attitude อาจจะเป็นแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองว่าพยายามค่อยๆ build สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็ค่อยลองทำสิ่งเล็กๆไปเรื่อยๆจนเรามั่นใจอีโก้มันต้องมีครับเพราะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็จะไม่คิดว่าเราจะทำได้แต่ต้องค่อยๆไปครั้งแรกมันอาจจะล้มก่อนแน่นอนผมอยากให้เห็นภาพเหมือนแบบเราทดลองขี่มอเตอร์ไซค์เพราะหลายคนไม่ค่อยฝึกขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะฝึกจักรยานก็ได้ง่ายๆได้เหรอแต่พอลองไปครั้งแรกมันอาจจะต้องมีล้มพอล้มเราก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อมันเลี้ยวประมาณนี้แล้วมันจะล้มนะมันต้องประมาณนี้มันก็จะปรับไปเรื่อยๆแล้วพอเราทำได้ทีละหน่อยเราก็จะเริ่มมั่นใจมากขึ้นเพราะนั้นสเต็ปแรก can do attitude จะต้องมาร่วมความมั่นใจกลับมาแบบต้องใช้คำว่ากับ reality ครับคืออย่าไปวางภาพให้มันแบบโอ้เดี๋ยวฝึกวันนี้แล้วอีกวันหนึ่งเราจะขี่จักรยานแล้วยกล้อได้เลยวางมาสโตนสั้นๆว่าโอเคความสำเร็จแรกคือเดี๋ยวขอให้แบบถอดไอ้ตัวประคองล้อออกก่อนนะอันที่2เราจะเลี้ยวโดยไม่ต้องเอาเท้าลงพื้นนะค่อยๆตั้งเป้าไปเรื่อยๆแล้วเราจะค่อยมั่นใจไปเรื่อยๆนี่คืออันแรก can do attitude ครับนี่สำคัญทีนี้ข้อที่2ครับอาจารย์ที่จะทำให้คนสำเร็จข้อที่2ต้องมองแบบนี้ครับคือถ้าเราได้รับมอบหมายทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเราตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องตั้งเป้าให้เป็นผมจะใช้คำว่า A player ให้เป็นเบอร์1ในทุกๆเรื่องหรืออาจถ้าไม่ใช่เป็นเบอร์1ก็คืออยู่ในเทียร์ระดับที่แบบโหคนนี้เก่งจังผมใช้คีย์เวิร์ดว่า A player เหมือนในหนังสือละกันครับอย่าง A player เองเนี่ยอันนี้ได้มาจากการทำงานกับเจ้านายท่านหนึ่งนะครับจริงเจ้านายท่านนี้ท่านเป็นคนพม่าเชื้อสายไต้หวันเวลาคุยกันท่านก็จะชอบเอาปรัชญาจีนมาคุยกับผมวันหนึ่งเขาถามว่าคุณเบียร์รู้ไหมว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันแซงกันตอนไหนคุณลองคิดว่ามอเตอร์ไซค์แซงตอนไหนครับเวลาแข่งกันเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาแซงกันตอนไหนโค้งเหรอครับโอ้เก่งมากวันนั้นคำถามที่ผมได้มาแล้วผมตอบผมก็จะคิดว่ารถมันก็พอๆกันนะมันน่าจะเป็นแบบพอผ่านโค้งแล้วเข้าทางตรงแล้ววัดกำลังกันเลยดีกว่าตรงนั้นหรือเปล่าครับบอกไม่ใช่คุณเบียร์เขาแซงกันตรงทางโค้งผมว่าแล้วแกอธิบายต่อแกอยากสอนผมแก
แกรีเฟกตัวผมเนี่ยผ่านเรื่องราวพวกนี้คุณรู้ไหมว่าการที่มอเตอร์ไซค์จะแซงกันทางโค้งได้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ3เรื่องนะและนี่คือ3วิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นท็อปเพลเยอร์อันดับ1คุณต้องเก่งก่อนคุณต้องมีสกิลครับคุณต้องรู้ว่าในตรงโค้งนั้นเนี่ยคุณควรต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่มันถึงจะไม่ล้มครับแล้วคุณจะต้องมีองศาประมาณเท่าไหร่กว่าคุณจะทำเรื่องพวกนี้ได้คุณต้องฝึกฝนมาเยอะขนาดไหนเพราะฉะนั้นสกิลมันมาจากการฝึกฝนทำซ้ำๆทำอย่างมีวินัยจนคุณเข้าใจมันจริงๆหลังจากนั้นพอคุณมีสกิลที่เก่งแล้วเนี่ยในช่วงโค้งคุณจะต้องมองหา opportunity บางครั้งคุณตั้งใจมองหา opportunity แต่ opportunity มันก็ไม่เปิดนั่นหมายความว่ามอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหน้าคุณเนี่ยเขาก็ไม่เปิดช่องให้คุณครับแต่ถ้าคุณเห็นเนี่ย opportunity แล้วคุณมีสกิลคุณจะคิดทันทีว่าถ้าคุณเร่งแบบนี้มุมองศาเท่านี้คุณน่าจะแซงได้อันที่3สำคัญสุดเพราะ2อันแรกเนี่ยมันฝึกได้อันที่3คือคุณกล้าไหมเพราะถ้าคุณไม่มีความกล้าคุณไม่มี courage ที่เพียงพอมันก็จะแบบคุณจะคิดอยู่ในหัวตลอดว่าแต่โค้งนี้เนี่ยถ้ามันบิดขนาดนี้มันอาจจะหลุดนะแค่คิดเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้ว opportunity มันมาแล้วมันก็ไปดังนั้นพอมันมี opportunity มาคุณพร้อมที่จะ grab ไหมถ้าคุณสามารถที่จะ grab แต่ grab พร้อมในขณะที่คุณมีสกิลมีความรู้มีทุกอย่างพร้อม3อย่างนี้จะทำให้คุณเป็น top player ถ้าคุณมีสกิล opportunity เปิดแล้วคุณกล้าพอแล้วคุณไปแล้วคุณไปได้คุณก็จะสำเร็จมีสกิลมีโอกาสแล้วก็มีเคอร์เรจความกล้าถูกต้องไหมครับถูกครับ3เรื่องนี้ทีนี้ข้อที่3ครับอาจารย์ข้อที่3ที่ผมบอกว่าคนเรามี maturity เพราะว่ามันเฟลบ่อยๆครับพอเราขี่มอเตอร์ไซค์เก่งแล้วให้นึกถึงอารมณ์แบบเราขี่ขึ้นเขาเองเนี่ยเราจะมองไม่เห็นทางข้างหน้าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้มาตอนสมัยเรียนปริญญาตรีเพื่อนหลอกไปบ้านครับนั่งอยู่ตอนกลางวันเขาบอกเฮ้ยไปเบียร์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเราที่บ้านหน่อยสิบอกได้พูดคำว่าได้เลยนะครับบ้านอยู่ไหนนะไม่อายอีก90กิโลถึงเชียงรายโอ้ก็กลับไปบ้านเอาหมวกกันน็อกขี่ไปผมไม่เคยขี่ทางไกลแต่ว่าระหว่างทางนะเพื่อนก็จะสอนเวลาเข้าโค้งอย่าไปฝืนตัวเราต้องเอนตัวตามถ้าเป็นเลนแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะช่วงนี้ทางลงใช้เกียร์แบบนี้ช่วงนี้เราจะมองไม่เห็นเราต้องระวังรถที่มันจะสวนมานะเทคนิคพวกนี้ครับทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยเราอย่าไปกล้าบ้าบินมากนักเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีช่องจังหวะของมันเราต้อง go with the flow เพราะฉะนั้นพอประสบการณ์พวกนี้มาถึงในการใช้ชีวิตทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งการทำงานก็คือเราต้องรู้ว่าจังหวะหนึ่งมันก็แซงไม่ได้อะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเรื่อยๆอย่าไปใจร้อนเช่นเดียวกันครับเศรษฐกิจบางช่วงเองเนี่ยเราทุ่มเงินลงไปมันก็จะหายเพราะปัจจัยต่างๆมันยังไม่เอื้อแต่ถ้าปัจจัยทุกอย่างมันเอื้อแล้วเราพร้อมก็ใส่ไปเลยเพราะฉะนั้นอย่ากดคันเร่งอย่างเดียวเราต้องดูจังหวะชีวิตบริบทรอบตัวด้วยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเอื้อมันพร้อมหรือเปล่าเพราะฉะนั้น3เรื่องที่ผมอยากจะแนะก็คือเราต้องมั่นใจก่อนมี can do attitude นะครับแล้วถ้าจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยต้องเป็นเบอร์1ต้องเป็น top player เท่านั้นก็ดูในเรื่องของเติมเรื่องของสกิลนะครับดู opportunity แล้วก็กล้าที่จะเทคมันแต่ในขณะที่มีทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ต้องดูบริบทรอบตัวด้วยว่ามันพร้อมหรือไม่พร้อมยังไงเหมือนผมจะชอบข้อที่3ที่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะไม่บ้าบินแต่คุณจะไปตามโฟลว์ขอบคุณมากครับอาจารย์เรื่องนี้ทีนี้สิ่งที่ผมสนใจอย่างหนึ่งผมมีโอกาสได้ตั้งโจทย์อาจารย์ว่าสมมติหากต้องเลือกมาเลือกหนึ่งอาจารย์คิดว่าอยากจะสื่อสารอะไรให้โลกนี้ผมว่าสิ่งนี้สะท้อนชีวิตบางอย่างของอาจารย์มากเลยครับอาจารย์บอกว่าหากเป็นไปได้อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่ายังมีโลกหน้าอีก7 ชาติอาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมครับว่าสิ่งนี้คืออะไรชี้แนะหน่อยครับครับจริงๆเหมาะกับน้องๆรุ่นใหม่ๆด้วยผมเป็นคน Gen X แต่ก็พยายามจะบอกทุกคนว่าผมเป็น Gen Y at heart นะก่อนหน้านี้ครับ Gen Y at heart ก็คน Gen X เองเนี่ยจะมีความอดทนผมเกิดมาในสมัยที่เหมือนที่บอกครับที่ทำงานที่แรกเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นอินเทอร์เน็ตแบบต้องต่อโทรศัพท์แต่ทุกวันนี้แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันช้าแวบเดียวเนี่ยผมก็หงุดหงิดเมื่อคืนดู Netflix อะไรเนี่ยดูซีรีส์เกาหลีไปถึงประมาณตอนที่3ตอนที่4ทำไมมันต้อง 20% กำลังโหลดครับอาจารย์ยังดูซีรีส์อยู่ด้วยใช่ไหมครับใช้ชีวิตครับเพราะนั้นผมจะชินกับการอดทน
เด็กรุ่นใหม่ๆทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่แล้ว เราเข้าใจกันเพราะนั้นเองทุกอย่างมันต้องแบบเร็วมากๆครับเพราะฉะนั้นการมองว่ามันมีอีก7 ชาติมันจะช่วยสอนเด็กรุ่นใหม่ตรงที่บางเรื่องมันก็ต้องรอมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยเรามักจะตั้งคำถามว่าทำไมคนนี้ทำไม่ดีทำไมถึงมีแต่เรื่องดีๆมาตลอดเพราะเรามองแค่ช็อตปัจจุบันที่เรามองเห็นอยู่เราไม่ได้มองว่ามันมีที่มาจากในอดีตอะไรบ้างถ้าเราเข้าใจเขาผมก่อนที่จะตอบอันนี้ครับผมขอแวะนิดนึงเวลามีคนที่บอกว่าพี่คนนี้ไม่โอเคเลยน้องคนนี้ไม่โอเคเลยสิ่งที่ผมทำในฐานะคนที่ดูแลคนผมพยายามจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้นเด็กๆเขามีชีวิตใหม่ยังไงนั่นคือเวในการที่จะทำให้เรามองคนแบบเชิงบวกมากขึ้นพอผมเข้าใจว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้เพราะเขาผ่านเหตุการณ์นี้มาพอเราจะเข้าใจเขามากขึ้นแล้วเราก็จะพอเราเข้าใจมันก็จะคุยกันรู้เรื่องเราก็จะมีความเมตตาหลักพรหมวิหารนะครับพอมีเมตตาทุกอย่างมันก็จะเริ่มค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เริ่มแบบโอเคมากขึ้นเช่นเดียวกันครับเราไม่เข้าใจว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเพราะที่ผ่านมามันรู้จะผ่านมากี่ชาติแล้วถ้าเราเชื่อเรื่องภพชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยเขาถึงเป็นแบบนี้ครับดังนั้นเองเนี่ยเวลาเรามองว่าเรายังมีอีก7 ชาตินะมันเป็นวิธีการมองที่สิ่งที่เราทำวันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ในชาตินี้ได้ซ้ำไปและบางทีเราก็ไม่ได้มันในชาติหน้าด้วยซ้ำไปแต่เป็นการฝึกใจเราว่าเราค่อยๆทำสะสมไปเรื่อยๆเพราะมันยังมีอีก7 ชาติเนี่ยที่เราจะค่อยๆเชฟชีวิตของเราให้มันดีขึ้นเรื่อยๆจริงต้องบอกว่า7 ชาติมันเป็นตัวเลขที่ผมศึกษามาจากพระไตรปิฎกนะครับที่บอกว่าถ้าวันนี้เราฝึกจนเข้าถึงเลเวลของพระโสดาบันเราก็จะไปอีกแค่ไม่เกิน7 ชาติก็เข้าสู่อรหันตภพเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเวในการที่ผมก็ใช้เนี่ยครับในการดำเนินชีวิตแล้วก็บอกหลายๆคนถ้าเขาเข้าใจนะครับเพราะผมบอกว่าลองคิดดูสิถ้าเราไม่ได้คิดแบบนี้แล้วเราคิดว่าชาติภพมันจบแค่ช็อตเนี่ยเราก็ทำอะไรก็ได้ถ้าผมอยากได้อะไรผมแค่หนังสือเล่มนี้ดีจังเดี๋ยวผมแอบเอากลับบ้านมาเลยดีกว่าโดยไม่รู้สึกผิดอะไรเลยแล้วทุกคนทำแบบนี้หมดสังคมมันก็จะไม่โอเคแต่ถ้าผมบอกว่าถ้าผมเอาอันนี้ไปแล้วผมต้องไปคืนอะไรคุณไลออนในอนาคตอีกหรือเปล่าว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบอย่าทำเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำเรื่องพวกนี้มันน่าจะดีนะอันนี้คือแบบเบสิกเลยนะครับแบบคาดหวังถ้าไปอีกเลเวลหนึ่งที่ผมสอนทุกคนก็คือทำดีๆทำไม่ดีคือไม่ดีไม่ต้องคิดอะไรเลยคิดแค่นี้เองวันนี้เราทำดีขอพรแบบไม่ต้องขอว่าจะให้ได้อะไรทำแล้วก็แบบดีใจโปร่งพอละงั้นอาจารย์ครับถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเองไปจนถึงระดับโสดาบันเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไม่เกิน7 ชาติแล้วถ้าผมไปไม่ถึงล่ะครับอาจารย์ไปไม่ถึงมันก็อย่างน้อยเราก็ไปอยู่ในเลเวลหนึ่งซึ่งก็ไม่ตกต่ำแน่นอนจะไปกี่ชาติก็ไม่เป็นไรครับแล้วสำหรับถ้าพูดตามมุมเชิงศาสนาครับชาตินี้เราเป็นคนชาติหน้าเราจะยังเป็นคนอยู่ไหมครับอาจารย์ก็ถ้าเบสิกเท่าที่แบบพระไตรปิฎกบอกไว้ครับถ้าอ้างอิงก็คืออย่างน้อยถ้าเรายังยึดมั่นในศีลธรรมอย่างน้อยขั้นต่ำสุดก็คือศีล 5เราก็ยังยกระดับจิตอยู่ในเลเวลที่เป็นมนุษย์อยู่แต่ว่ามันก็คงเหมือนที่บอกครับว่ามันมีเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาถ้าเรามีแฟกเตอร์ปัจจุบันไม่ดีพอมันก็อาจจะไปตรงไหนก็ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าบอกว่าช่วงโมเมนต์สุดท้ายหลังจากสิ้นชีวิตมันก็เป็นโมเมนต์ที่แบบจิตเราอาจจะถูกดึงดูดไปยังไงได้อีกถ้าเราแวบคิดตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องฝึกนะอาจารย์ครับสิ่งที่เราพูดคุยค้างกันไว้คือเรามาในเรื่องของภพภูมิและเมื่อกี้อาจารย์เล่าว่าอาจารย์มีโอกาสได้เข้าไปเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้ตั้งแต่ประถมพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับเหมือนคุณแม่อาจารย์พาอาจารย์ไปครับคุณแม่เองเนี่ยพาไปปฏิบัติธรรมตามวัดต่างๆตั้งแต่ประถมเลยเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็จะคุ้นเคยกับวิธีการอะไรพวกนี้แต่เด็กๆก็ไปแบบไปงั้นเลยครับไปเป็นเพื่อนแม่ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าสิ่งที่มันแบบทำให้สนุกขึ้นมาก็คือคุณแม่เองเนี่ยจะซื้อหนังสือธรรมะเพื่อส่งให้คุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเวลาซื้อมาก่อนจะส่งไปผมจะสกรีนอ่านก่อนแต่ในเรื่องหนังสือธรรมะสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบมันมีเนื้อหาธรรมะแต่ผมอ่านผมไม่อินหรอกแต่ผมว่าสนุกกับเรื่องของฤทธิ์ต่างๆพอเรื่องฤทธิ์ก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้อยากลองอยากสนุกอะไรเงี้ยครับก็ให้นึกถึงเด็กม.5 ไปโรงเรียนตอนเช้าผมไปเช้ามากครับ6 โมงกว่าผมก็ถึงแล้วนั้นก็ไม่มีอะไรทำผมก็จุดเทียนไขเขาเรียกว่า
ใช้คำว่าอะไรดีครับคือฝึกกสิณไฟครับจนเพื่อนเนี่ยก็จะเคยชินกับผมที่แบบเข้าเหมือนเข้าห้องมาอะไรของมึงเนี่ยมึงทำอะไรมันชอบอะไรเป็นพิธีมาตั้งแต่เช้าเลยสนุกแบบนี้มาตลอดนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยถามว่าจุดแรกมันคงเป็นเรื่องของฤทธิ์ที่แบบสนุกครับจนกระทั่งก็ปฏิบัติเนี้ยไปเรื่อยๆครับเอาเป็นว่าค้นหาตัวเองแล้วก็เริ่มมโนมยิทธิไปสวรรค์ไปนู่นไปนี่ก็ไปหมดแล้วครับแต่เวลาไปก็จะเกิดตั้งคำถามว่าจริงเหรอวะก็จะมีคำถามไปเรื่อยๆแต่ก็ลองเรื่อยๆทุกอย่างนะครับแล้วก็มีอยู่แต่ผมมักจะไม่ค่อยไปเข้าวัดหลังๆเองผมก็ศึกษาเองอ่านเองแล้วก็ศึกษาแต่มันมีช็อตหนึ่งที่ปฏิบัติเองในห้องตอนกลางคืนแล้วก็มันไปสู่คือช่วงหนึ่งต้องบอกว่าผมพยายามจะฝึกชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ถอยไปถอยมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝึกตามนั้นเลยจนกระทั่งมีช็อตหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันค่อยหายไปเรื่อยๆแล้วไปอยู่ในภวังค์สักอย่างหนึ่งแล้วก็เกิดตั้งคำถามว่าแล้วมันไงต่อแล้วนี่มาถึงไหนแล้วเราทำอะไรแล้วยังไงต่อก็เลยบอกคุณแม่ว่าเดี๋ยวถ้าคุณแม่จะไปปฏิบัติอีกเนี่ยขอไปด้วยนะครับแล้วก็พอไปเนี่ยก็ไปเจอในเส้นทางที่ผมว่าเส้นทางเนี่ยน่าจะโอเคที่สุดแล้วมันกลายเป็นว่าที่ผ่านมาในชีวิตตอนวันสุดท้ายหลังจากฝึกไปประมาณ5วันอย่างเงี้ยครับก็ฟีดแบ็กให้กับในห้องว่าผมใช้เวลาในการทำสมาธิปฏิบัตินู่นนั่นนี่มา10 กว่าปีในเส้นทางอะไรก็ไม่รู้สึกว่ามันเดินอ้อมจังเลยผมรู้สึกว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่มันดูง่ายครับแล้วก็ตรงที่สุดแล้วหลังจากนี้ผมก็คงยึดวิธีนี้ไปเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายอยู่กับจิตอะไรพวกนี้ครับหลังจากนั้นก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆครับครับวิธีการปฏิบัติที่อาจารย์มองว่ามันตรงมันถึงเร็วมันคือวิธีแบบไหนเหรอครับผมก็จำชื่อไม่ได้ครับแต่ผมรู้ว่าโอเคผมก็แค่รู้ว่ากายผมปัจจุบันเป็นแบบนี้นะแล้วก็จริงๆอยู่กับกายอยู่กับจิตผมว่าคนที่ปฏิบัติจำชื่อนี้ได้อยู่แล้วแต่ผมจำไม่ได้แล้วก็มันเป็นวิธีการที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เป็นแบบหาความสงบเฉพาะตอนเข้าวัดครับเหมือนตอนนี้ที่คุยกันอยู่เนี่ยผมก็รู้ว่าผมนั่งแบบไหนอยู่ผมนั่งอยู่ตรงไหนของโลกผมกำลังคุยกับใครความรู้สึกของผมตอนนี้เป็นยังไงนะครับพยายามฝึกในการตามจิตให้ทันว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกโกรธแล้วนะเริ่มรู้สึกแบบแฮปปี้นะเริ่มรู้สึกแบบเศร้าจังอะไรเงี้ยครับหรือรู้แม้กระทั่งตอนนี้มือขวาผมกลมมือซ้ายอยู่นิ้วก้อยผมอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยผมก็จะฝึกเงี้ยมาเรื่อยๆครับในภาษาสากลเราเรียกว่า mindfulness ถูกต้องไหมครับอันนี้ถ้าไม่ได้เข้าวัดก็จะเป็นเรื่องของ mindfulness ครับก็ไปทาง mindfulness ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนอาจารย์เอาสิ่งนี้มาเป็นหลักในการใช้ชีวิตจนถึงวันนี้แล้วทุกวันนี้ครับก็คือเป็นเส้นทางที่ผมเข้าใจว่าผมถึงเข้าใจว่าทำไมเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ตรงที่สุดความรู้ที่ได้มาก็คือซึ่งดีมากนะครับท่านบอกว่าไม่ต้องคิดหรือว่าชาติพาดภพหรือเป็นยังไงนะให้นึกถึงแบบจิตเราเนี่ยอยู่นิ่งๆเหมือนแบบเป็นลูกโป่งครับถ้าช็อตเนี่ยที่ผมคุยกับคุณไลออนอยู่ทุกวันนี้แล้วคุณไลออนพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วผมไม่ชอบความไม่ชอบมันคือประจุลบครับพอมันเข้าไปอยู่ในลูกโป่งเนี่ยแล้วผมคิดต่อว่านี้ไม่มาดีกว่าไม่อยากคุยเลยหลังจากนี้เราจะไม่เจออีกแล้วนะประจุลบใส่ไปเรื่อยๆไอ้ลูกโป่งเนี่ยครับมันก็จะถึงต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันถ้าผมจับจิตอันนี้ผมได้ทันว่าเฮ้ยผมคิดไม่ดีแล้วช็อตที่ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคแล้วผมก็เริ่มปรับสภาพจิตให้แบบเฮ้ยจริงๆผมไม่ควรจะคิดแบบนี้นะผมก็จะทิ้งประจุลบเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วระหว่างที่คุยไปเรื่อยๆผมรู้สึกแฮปปี้จังวันนี้ดีใจมากที่มาเจอคุณไลออนได้คุยในหลายเรื่องแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยคงมีคุณผู้ฟังหลายๆคนที่ฟังแล้วคงแบบโอ้ยดีจังนะอินสปายมากน่าสนุกผมมีความภูมิใจเนี่ยดูหน้าตาผมก็รู้มันก็จะเติมประจุบวกเข้าไปลูกโป่งเนี่ยก็จะลอยสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ่งที่ผมคิดต่อเองก็คือไม่ต้องคิดถึงนรกสวรรค์หรืออะไรก็ตามแต่เราคิดถึงแบบไอ้ความสูงความต่ำของลูกโป่งตัวเนี้ยแล้วมันมีเลเวลของระดับชั้นของจิตของมันอยู่เพราะนั้นเองพอจิตผมดับณวินาทีนี้ที่เราคุยกันระเบิดลงลูกโป่งเนี่ยแตกปึ้งแต่มันแตกในเลเวลที่จิตผมมีประจุบวกประมาณนี้แรงดึงดูดของประจุบวกที่มีประมาณนี้มันก็คงจะไปจุติต่อที่อะไรก็ตามที่มีเลเวลประจุบวกประมาณเดียวกันพอเข้าใจเรื่องพวกนี้ผมก็เลยเข้าใจว่าทำไมผมถึงต้องจับ
เข้าใจ ครับ และตามกายตามจิตให้ได้เร็วๆข้อดีของมันในการใช้ชีวิตประจำวันก็คือ ผมก็จะรู้ว่าเหมือนเราเรียนรู้ภาษากายใช่ไหมครับถ้าเราเผลอแน่นอนเหมือนว่าผมฟังอะไรสักพักหนึ่งอยู่แล้วผมเริ่มรู้สึกแบบถ้าภาษากายแบบนี้แปลว่าอะไรครับ เหมือนจะปิดกั้นครับ ปิดกั้นแล้วแบบไม่เห็นด้วย ครับ แต่ถ้าผมจับได้ทันผมว่าถ้าทำแบบนี้อีกคนจะรู้สึก ผมก็จะแบบไม่เอาปล่อยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้บอกว่าพอฝึกพวกเนี้ยแล้วเราจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดี เราแค่จะตามมันทันนะเพราะฉะนั้นเองภาษากายผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ แล้วพอผมเริ่มเป็นแบบนี้จิตผมก็จะเริ่มจากที่แบบประจุลบเยอะๆก็จะเริ่มแบบเป็นนิวทรัลมากขึ้นนะครับอาจารย์บอกว่าเพียงแค่เรารู้ตัวเราก็จะหาวิธีการบางอย่างในการดึงประจุลบออกถูกต้องไหมครับว้าวผมชอบตรงนี้มากเลยขอบคุณมากครับอาจารย์สิ่งที่ผมอยากจะถามต่อคือแล้วมาจนถึงตอนนี้แล้วลึกๆแล้วเราเกิดมาทำไมครับในมุมของอาจารย์จริงผมไม่รู้คำตอบผมถูกหรือเปล่าเลยครับแต่ว่าผมมีคำตอบ2 เวย์เวย์หนึ่งก็คือถ้าเป็นในเรื่องของจิตก็คือเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ที่จะยกระดับจิตเพราะถ้าผมบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกมนุษย์ผมเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วผมถ้าตายไปแล้วผมไม่ได้ทำอะไรที่มันมีประจุลบประจุบวกเท่านี้ก็คือเกิดมาทำไมเนี่ยก็ไปอย่างนี้แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วเราเรียนรู้ว่าเติมประจุบวกขึ้นไปสิแล้วยกระดับจิตไปเรื่อยๆแล้วเราเข้าใจสุดท้ายเราก็จะไปอยู่ในเลเวลที่เหมือนที่ผมบอกครับเป็น A player A player ในทางจิตเป็นต้นแต่ถ้าตอบในเชิงฟิสิกส์ผมก็มองอีกแบบหนึ่งในโลกของฟิสิกส์ที่เราทุกวันนี้สนุกกับโลกควอนตัมโลกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยจักรวาลนี้คือพลังงานโลกคือพลังงานมนุษย์กายเราทุกอย่างรอบตัวเป็นพลังงานถูกไหมครับจักรวาลมันขับเคลื่อนได้ด้วยพลังงานเราอาจจะเกิดมาโดยที่สร้างพลังงานเป็นหนึ่งในหน่วยยูนิตพลังงานหนึ่งของจักรวาลก็ได้ครับก็คือก็มีหน้าที่ต้องเกิดมาเพื่อทำเรื่องพวกนี้เพราะนั้นไอ้ประจุลบประจุบวกที่ผมพูดของจิตบวกจิตลบเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดพลังงานก็ได้เช่นเดียวกันไอ้จินตนาการเนี่ยมันเกิดมาจากการเรียนปริญญาโทที่เรียนเรื่องเทเลคอมมิวนิเคชันเพราะว่าตอนที่ผมตัดสินใจเรียนเทเลคอมเนี่ยเพราะผมอยากรู้ว่าแล้วโทรศัพท์มันคือเราเห็นสายแต่พอมันไม่มีสายแล้วมันเดินทางกันยังไงก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันคือคลื่นแล้วพอหลังๆมาช็อตหลังสุดพอเราเริ่มเข้าใจเรื่องของควอนตัมเรื่องของโลกอนุภาคที่เล็กแล้วเราก็มองว่าแสงที่เคยเข้าใจกันทั้งหมดแสงมันคือคลื่นพลังงานมาเป็นคลื่นมันก็เริ่มแบบเข้าใจมากขึ้นแล้วพอเราศึกษาธรรมะมันก็เริ่มตีกันไปเรื่อยครับว่าอะไรเป็นจริงอะไรไม่จริงนะอะไรครับผมก็เลยเข้าใจว่าที่เราบอกว่าพลังงานที่พระพุทธเจ้าหรือเกจิอาจารย์ส่งมาแล้วมันยังอยู่ในโลกเพราะว่าสสารในโลกมันไม่หลุดหายไปไหนใช่ไหมครับมันคือคลื่นมันก็ยังมีคลื่นของมันอยู่แค่เรามองไม่เห็นแค่นั้นเองมันขึ้นอยู่กับว่าพอเรารวมจิตแล้วเราสามารถดึงกระแสนั้นเข้ามาได้หรือเปล่ามันคือขั้วบวกขั้วลบอะไรพวกนี้คือยิ่งคิดยิ่งฟุ้งครับประมาณว่าไม่มีอะไรหายไปจริงๆโดยเฉพาะที่มันเป็นพลังงานถูกต้องไหมครับถูกครับนั่นหมายความว่าเหตุผลที่คำสอนของศาสดายังอยู่ก็เพราะพลังงานของท่านยังอยู่ถูกครับว้าวนั่นคือความเข้าใจครับถ้าแต่จะอิงศาสนาแต่ถ้าจะบอกคือผมพยายามจะอธิบายได้ว่าแล้วพลังพวกนั้นนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ในรูปคลื่นซึ่งพอในทุกวันนี้เราก็ตอบแล้วว่าเล็กกว่าอะตอมมันคือควาร์กมันคือไปอีกโลกอีกจักรวาลหนึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือคลื่นงั้นผมถามเล่นๆแล้วกันครับอาจารย์พลังงานเหล่านี้มาจากไหนครับอันนี้ที่ตอบไม่ได้เหมือนกัน ยากไป ยากครับยากก็ผมอยากถามในมุมตอนนี้ครับเป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับอาจารย์สำหรับอาจารย์แล้วหากชีวิตที่คุ้มค่าหมายถึงการทำตามเป้าหมายที่สอดคล้องกับความต้องการสูงสุดในชีวิตไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตามชีวิตที่คุ้มค่าสำหรับอาจารย์เป็นแบบไหนครับชีวิตที่คุ้มค่าของผมก็คือชีวิตที่เกิดมาแล้วเนี่ยได้สร้างอะไรให้กับโลกใบนี้หรือทำให้โลกใบนี้เองเนี่ยมีประจุบวกที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้มันก็คือตอบโจทย์ชีวิตที่ผมอินสปายทุกคนอินสปายไม่ได้บอกว่าผมทำอะไรสำเร็จอินสปายด้วยการที่บอกว่าผมทำอะไรไม่สำเร็จมาแล้วผมข้ามมันมาได้ยังไงผมมีการกระบวนการยังไงผมมีวิธีการทำใจยังไงผมมีวิธีการดูแลคนยังไงเพราะนั้นเองเนี่ยพอผมอินสปายแบบนี้เขามีพลังแล้วเขาไปต่อมันคือการ
ใส่พลังบางอย่างแล้วเข้าไปขยายผลต่อแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว เหมือนผมสร้างทีมขึ้นมาทุกวันนี้ครับอย่างเมื่อก่อนเองเวลาผมทำกลยุทธ์เหมือนที่เคยเรียนคุณไลออนไปก็คือมี3ลูปแรกคือเราทำด้วยกันกับทีมลูปที่2ก็คือผมอยู่ข้างๆนะคุณลุยเป็นหลักในขณะที่บางช็อตผมก็ร่วมทำช็อตสุดท้ายคือคุณทำเองลุยไปเลยมีปัญหาอะไรมาปรึกษาผมพอมันเป็นแบบนี้แล้วเราเห็นคนนี้ครับประสบความสำเร็จจากน้องเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วจนมาเป็นผู้บริหารสูงสุดของแต่ละองค์กรทุกวันนี้แล้วผมเห็นแล้วผมก็ยิ้มทุกครั้งนี่คือพลังบวกที่ผมมีความสุขเพราะนั้นเองเหมือนที่ผมบอกว่าผมอินสปายน้องๆแต่ละคนแล้วผมเห็นชีวิตของเขาดีขึ้นผมก็มีความสุขแล้วเช่นเดียวกันกับองค์กรบางองค์กรที่ผมเคยทำแล้วก็ผ่านจังหวะไปแล้วมันดีขึ้นเท่านี้ก็ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นผมชอบเป็นการ ส่งประจุบวกให้มากขึ้นในโลกนี้ก็วันนี้เป็นเกียรติมากครับอาจารย์ที่ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ปรัชญาชีวิตบางอย่างที่มามอบให้กับคุณผู้ฟังนะครับวันนี้เป็นเกียรติมากครับมีอะไรอยากจะส่งต่อให้กับอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคุณผู้ฟังที่อายุใกล้เคียงกับอาจารย์มีอะไรจะส่งต่อให้กับพวกเขาไหมครับก็หา passion ให้เจอนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปยอมแพ้เหมือนที่ผมบอกไปครับอันดับแรกถ้าตั้งเป้าหมายไว้แล้วเซตก่อนว่าคุณทำได้แน่นอนและถ้าคุณจะลงไปเล่นในเกมนั้นเข้าใจเกมให้มากที่สุดแล้วพัฒนาตัวเองให้เป็นท็อปเพลเยอร์แล้วก็หลังจากที่เป็นท็อปเพลเยอร์เราก็ไม่ได้แบบประสบความสำเร็จในทุกๆครั้งทำใจให้ได้ศึกษาบริบทว่าช่วงไหนที่มันขึ้นมันลงเท่านี้ครับแล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในโลกใบนี้กับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเราเกิดมาแล้วเราก็จากไปครับทิ้งอะไรดีๆให้กับโลกใบนี้ดีกว่าครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์เป็นเกียรติมากครับก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์กับอาจารย์เบียร์ขออนุญาตกล่าวอำลาไปก่อนนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ